สวัสดีครับผมก็ได้ดูข่าวของคุณลุงคนหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้านะครับโดยคุณลุงเขาเนี่ยมีประวัติว่าเคยโดนสุนัขกัดเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปฉีดวัคซีนไม่ได้รับการรักษานะครับ2ปีถัดมาแกก็มีอาการแล้วก็เสียชีวิตในเวลารวดเร็วมากเลยนะครับคำถามก็คือทำไมมันใช้เวลานานนักนะครับกว่าโรคพิษสุนัขบ้าจะแสดงอาการแล้วทำไมมันถึงเสียชีวิตได้รวดเร็วขนาดนั้นนะฮะรวมทั้งบางคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วเสียชีวิต100%นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ผิดนักหรอกครับมันเกือบ100%แต่คำว่าเกือบแปลว่ามันมีคนรอดครับและผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้เคสแรกของโรคที่เป็นเคสประวัติศาสตร์ที่ได้รับการบันทึกว่ารอดชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นเคสอะไรนะครับทำไมเขาถึงรอดได้เขาไปทำยังไงถึงรอดนะครับวันนี้จะเล่าให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณลุงด้วยนะครับโดยคุณลุงเนี่ยแกอายุ60ปีนะครับเป็นคนที่ใจบุญมากนะครับมีสุนัขจรจัดที่ไหนก็รับมาเลี้ยงไว้หมดเลยมีอยู่วันหนึ่งนะครับ2ปีที่แล้วแกโดนสุนัขกัดนะฮะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับแกก็ใช้ชีวิตต่อมานะ2ปีต่อมาเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งนะวันที่1กันยายนนะที่ผ่านมานี่เองแกก็มีอาการหนาวสั่นนะครับเริ่มรู้สึกว่าหายใจไม่ออกนะฮะแล้วก็อาการแย่ลงเรื่อยๆนะครับกลืนน้ำไม่ได้นะฮะก็เลยพาไปรักษาปรากฏว่าวันต่อมาเสียชีวิตเลยฮะแล้วมาเล่าประวัติย้อนหลังเนี่ยทางครอบครัวก็บอกว่าสุนัขที่แกเลี้ยงไว้เนี่ยมีอาการคล้ายกันหมดเลยก็คือน้ำลายฟูมปากชักแล้วเสียชีวิตนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครคิดอะไรมากเพราะคิดว่าคงจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านทำให้ถูกวางยาเบื่อแล้วก็สุนัขก็เสียชีวิตไปนะครับก็เป็นเช่นนี้มีคำถามนะครับว่าทำไมมันถึงใช้เวลาถึง2ปีเลยเหรอที่โรคพิษสุนัขบ้าจะกำเริบขึ้นมานะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะฮะมันจะแสดงอาการภายในประมาณ20วันถึง3เดือนนะครับนี่คือเฉลี่ยนะแต่มันก็มีเคสที่ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะครับก่อนที่เราจะเข้าใจว่ามันทำไมใช้เวลานานนักเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยมันไปที่ไหนมันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการที่จะเกิดปัญหานะต้องบอกอย่างนี้ครับสมมุติว่าเวลาที่เราโดนกัดนะครับกัดนี่ไม่ว่าจะเป็นจากสุนัขจากแมวจากค้างคาวหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกัดเราสมมติโดนกัดที่มือปุ๊บเชื้อโรคตัวนี้เป็นเชื้อภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเชื้อเรบีสนะครับอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า Rhabdoviridae นะครับ Rhabdoviridae หน้าตามันเหมือนลูกกระสุนปืนนะครับถ้าเราไป Google รูปมันดูนะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปในกล้ามเนื้อตรงบริเวณที่โดนกัดเสียก่อนแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนแต่หลังจากมันเพิ่มจำนวนเสร็จแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เพิ่มเยอะมันเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่นั่นยังไม่ใช่ศูนย์หลักของมันในการเพิ่มจำนวนมันจะต้องเข้าสู่ระบบประสาทของเรานะครับทีนี้หลังจากมันเพิ่มจำนวนแพ็คหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ออกไปจากกล้ามเนื้อครับไปตรงส่วนที่เป็นการเชื่อมระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า neuromuscular junction โดยปกติกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะต้องมีเส้นประสาทมาคอยควบคุมการหดเกร็งตัวของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับไอ้เส้นประสาทนี้แหละครับที่ตัวเชื้อโรคมันชอบมากนะครับมันก็วิ่งไปช่องระหว่างเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อ neuromuscular junction ตัวที่เส้นประสาทตรงปลายเนี่ยมันจะมีตัวรับอยู่ตัวหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า nicotinic acetylcholine receptor นะครับเชื้อมันชอบตัวนี้มากเลยมันวิ่งไปที่ตัวรับตัวนี้ก่อนเลยรับไปปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นเซลล์ของเยื่อหุ้มประสาทของเราเนี่ยมันจะเอาเชื้อตัวนี้เข้าไปข้างในครับแล้วก็ห่อเป็นถุงเรียกว่า vesicle นะครับและถุงตัวนี้เนี่ยมันจะถูกกระบวนการที่อยู่ในเส้นประสาทลำเลียงมันขึ้นไปจนถึงสมองเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีสายพานในการลำเลียงพวกถุงเหล่านี้ทั้งไปแล้วก็กลับนะครับไปคือจากสมองไปสู่ปลายประสาทปล่อยสารเคมีเหล่านี้เพื่อไปกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับแล้วกลับก็จะมีการดูดกลับของสารเคมีเหล่านี้บางส่วนแล้วก็เอากลับเข้าสมองไอ้เชื้อนี่มันก็อาศัยกลไกนี้แหละครับของร่างกายในการเข้าไปสู่สมองนะครับมันวิ่งเข้าไปปุ๊บมันเจอสายพานอันหนึ่งสายพานอันนี้เราจะเรียกว่า microtubule ซึ่งมันเป็นท่อเล็กๆเลยนะฮะอยู่ในเส้นประสาทของเรานะฮะแล้วบนท่อเนี่ยมันจะมีโปรตีนตัวหนึ่งนะครับโปรตีนตัวนี้ชื่อว่าไดเนอินนะไดเนอินเนี่ยมันก็จะมาจับกับตัว vesicle นะครับเหมือนคล้ายๆเป็นคนแบกถุงใหญ่ๆนะครับไดเนอินเหมือนเป็นคนนะครับไอไวรัสที่อยู่ในถุงเนี่ยก็โดนแบกแล้วมันก็ค่อยเดินไต่ไปเรื่อยๆจนถึงเส้นประสาทของเรานะครับแล้วก็เข้าไปสู่สมองทีนี้ระหว่างทางที่มันเดินทางเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ
มันก็จะไปตรงบริเวณที่เราเรียกว่าปมประสาทก่อนนะครับปมประสาทตรงนี้เราเรียกว่า dorsal root ganglion ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆไขสันหลังของเรานะฮะแล้วพอมันไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะเริ่มออกฤทธิ์อันแรกมันจะมีการเพิ่มจำนวนนิดหนึ่งแล้วมันเกิดการอักเสบขึ้นครับนั่นแหละครับจะเริ่มอาการแรกของโรคพิษสุนัขบ้าอาการแรกเมื่อมันไปถึงตรงนั้นจะทำให้มีอาการคันปวดเจ็บแสบได้นะฮะเช่นสมมติว่าแผลตรงนี้เราโดนกัดแผลมันหายไปแล้วนี่นะฮะแต่พอมันเชื้อเข้าไปจนถึงปมประสาทตรงนั้นปุ๊บไอ้ตรงนี้แทนที่มันก็ปกติไม่เป็นไรทำไมมันคันจังคันเราก็คิดว่าเราแพ้อะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือบางคนไปแตะแล้วมันเจ็บจังนะครับหรือมันปวดจังนั่นแหละครับอาการแรกของการเกิดพิษสุนัขบ้าแต่เชื้อมันยังไม่หยุดแค่นั้นครับมันก็เข้าไปลึกกว่านั้นจนถึงไขสันหลังของเราแล้วก็ไต่ขึ้นไปตรงถึงก้านสมองนะแล้วพอมันถึงก้านสมองเนี่ยครับเกิดเรื่องเลยครับเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่เชื้อมันชอบมากๆนะครับพอมันไปถึงตรงนั้นปุ๊บมันจะมีการแบ่งตัวแบบมหาศาลเลยนะครับทำให้เกิดการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางและอาการต่างๆที่ตามมาเนี่ยก็จะเป็นอาการที่เกิดการอักเสบตามบริเวณสมองที่มันควบคุมร่างกายเช่นการกลืนนะครับการกลืนต่อมน้ำลายต่างๆพวกนี้นะก็จะมีการโดนเชื้อพวกนี้เข้าไปด้วยเป็นมากๆก็จะชักโคม่าและเสียชีวิตนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยนะฮะเชื้อมันพอไปถึงระบบประสาทส่วนกลางตรงก้านสมองเราแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบ่งตัวเท่านั้นนะมันแบ่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยมันยังจำเป็นจะต้องทำให้มันสามารถถ่ายทอดไปที่คนอื่นได้โดยการเดินเมื่อกี้เดินย้อนกลับใช่ไหมเดินย้อนตามเส้นประสาทตรงนี้เราเรียกสายประสาทเรียกว่า axon นะครับเราเรียกว่า retrograde axonal transport retrograde คือย้อนกลับ axonal ก็คือไอ้เส้นประสาทตรงนี้นะครับ transport คือการลำเลียงนะครับเชื้อมันเข้ามาในถุงลำเลียงกลับขึ้นมาใช่ไหมนี่คือเดินทางกลับมันมีเดินทางไปด้วยครับพอมันมาถึงตรงสมองเราปุ๊บมันก็เดินทางกลับไปทางเดิมตามเส้นประสาทต่างๆเส้นประสาทเราไปไหนเชื้อมันไปด้วยนะครับเช่นไปที่ต่อมน้ำลายครับเป็นไงเราก็จะมีน้ำลายฟูมปากน้ำลายไหลเยอะๆนะพิษสุนัขบ้าน้ำลายไหลเยอะในนั้นก็มีเชื้อโรคครับเส้นประสาทนี้ไปที่น้ำตาต่อมน้ำตาแล้วก็มีเชื้อโรคครับนะไปที่ผิวหนังเชื้อโรคก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะสิ่งคัดหลั่งของเขาเกือบจะทุกอย่างเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นดังนั้นถ้าใครไปสัมผัสใกล้ชิดในคนพวกนี้เนี่ยครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรีบไปรักษาแล้วฉีดวัคซีนทันทีเพราะไม่ฉะนั้นท่านอาจจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าตามมาก็ได้นะครับนี่กลไกของเชื้อนะครับมันเข้าไปที่นี่เข้าตัวรับวิ่งเข้าสู่เส้นประสาทของเรานะครับไปสู่สมองของเราแล้วก็ออกมาตามเส้นประสาทเพื่อเพิ่มจำนวนทำให้มีการแพร่กระจายติดไปที่คนอื่นได้อาการเนี่ยตอนแรกที่ผมบอกนะครับมันไปโดนปมประสาทมีอาการคันเจ็บแสบตรงนี้ก่อนแต่ถ้ามันไปถึงสมองแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับนะมันทำให้กลืนน้ำไม่ได้นะกลืนน้ำไม่ได้เนี่ยเราจะเรียกว่าไฮโดรโฟเบียนะโรคกลัวน้ำกลืนไปนิดนึงแล้วมันจะเกิดอาการสมาร์ทซัมหรือหดเกร็งของหลอดอาหารหดเกร็งแล้วมันจะหายใจไม่ได้มันเจ็บมากนะคนพวกนี้ก็เลยจะกลัวน้ำแต่เขาจะหิวน้ำมากเลยนะเพราะกินไม่ได้นะฮะกลัวน้ำนะกลัวแสงเจอแสงทีก็จะมีการกระตุ้นร่างกายเต็มไปหมดเลยโดนลมนิดนึงก็ไม่ได้นะครับโดนลมเย็นนิดนึงก็จะตื่นเต้นตกใจขึ้นมาเลยนะครับจะกลัวมากนะครับเราก็เรียกว่าโดนลมเราก็เรียกว่าแอโรโฟเบียกลัวลมแสงโฟโตโฟเบียนะครับน้ำไฮโดรโฟเบียอย่างนี้นะครับก็กลัวทุกอย่างไปเลยใครมาแตะตัวนิดนึงก็ไม่ได้นะครับก็มีความรู้สึกว่ากลัวมากนะครับกลืนก็ไม่ได้นะครับทรมานมากแล้วสุดท้ายพอเชื้อมันเต็มสมองไปหมดก็ชักและเสียชีวิตในที่สุดนะครับกระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอีก2อย่างที่เราต้องรู้นะครับอย่างแรกก็คือว่าแล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนล่ะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหลังจากโดนกัดแล้วมันจะใช้เวลาประมาณสัก20 ถึง 90 วันในการเกิดอาการขึ้นมานะฮะเหตุผลที่มันใช้เวลานานขนาดนั้นเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยตัวนี้เนี่ยในการเดินทางจากตรงส่วนปลายของประสาทมาจนถึงสมองได้เนี่ยมันจะเดินทางได้วันละไม่เกิน100มิลลิเมตรนะ100มิลลิเมตรก็เป็นไงครับ10 เซนนะฮะมันจะเดินทางไม่เกินวันละ10 เซนหรือส่วนใหญ่มันก็เดินทางได้วันละ1 เซนเท่านั้นเอง1 เซนถึง10 เซนโดยประมาณนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่ามันแล้วแต่ว่าเราโดนกัดที่ไหนเช่นถ้าเราโดนกัดที่เท้าเนี่ยมันต้องเดินทางมาไกลมากกว่าจะถึงสมองเราใช่ไหมครับแต่ถ้าเราโดนกัดที่คอเนี่ยแป๊บเดียวถึงเลยดังนั้นเนี่ยการที่จะมีอาการเร็วหรือช้าข้อแรกก็คือ
บริเวณที่โดนกัดมันโดนตรงไหนนะฮะอันที่2คือในสิ่งที่มากัดเราเนี่ยมีเชื้อเยอะแค่ไหนถ้าเชื้อเยอะเป็นเร็วถ้าเชื้อน้อยเป็นช้าถูกไหมครับดังนั้นนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่บอกเราได้ว่าของคุณลุงที่โดนกัดเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อมีจำนวนน้อยนะครับแล้วก็อาจจะโดนกัดในบริเวณที่มันใช้เวลาเดินทางนานนะฮะกว่าจะมาถึงสมองนี่คือเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงใช้เวลานานคำถามต่อมานะครับแล้วระบบภูมิต้านทานของเรามันไม่จัดการกับเชื้อพวกนี้ไหนๆมันเดินอืดอาดขนาดนั้นนะถ้ามันเดินอืดอาดขนาดนั้นมันก็น่าจะโดนทำลายไปได้ง่ายเลยครับถูกไหมฮะเพราะว่าเราเข้าใจว่าถ้ามันเป็นโรคที่ดำเนินโรคเร็วมากเนี่ยภูมิต้านทานเรายังสู้ไม่ทันเราอาจจะแพ้ได้นะครับเช่นเป็นไข้หวัดใหญ่รุนแรงเป็นโควิดรุนแรงให้มันเป็นปุ๊บติดมา2 วันปุ๊บมีอาการเลยแต่ไอเชื้อพิษสุนัขบ้านี่มันนานขนาดนี้ร่างกายเราน่าจะทันสิมีปัญหาครับทำไมรู้ไหมเพราะว่าระบบประสาทของเราเนี่ยนะฮะถ้าเซลล์ไม่แตกออกนะภูมิคุ้มกันจะไม่ทำอะไรนะไวรัสเรบีสหรือพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นไวรัสที่ไม่ทำลายเซลล์ในตอนแรกมันจะซ่อนอยู่ในเซลล์ของเรานะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ซ่อนอยู่ในเซลล์ของเราเนี่ยร่างกายของเราจะไม่รับรู้เลยว่ามีเชื้อตัวนี้อยู่ในร่างกายด้วยพอไม่มีเชื้อปุ๊บมันก็ไม่ทำลายครับภูมิต้านทานเราก็ไม่ทำลายแต่คนที่รู้มากไปกว่านั้นอีกก็จะยิ่งถ้าเกิดคนไหนที่เคยได้ฟังผมเล่าเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะบอกว่าปกติเซลล์ที่มันมีไวรัสเนี่ยมันจะมีตัวรับบนผิวเซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า MHC class 1ซึ่งมันจะเอาสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในร่างกายเนี่ยไปแปะอยู่บนผิวมันแล้วทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเรารับมันได้แล้วเห็นนี่เป็นตัวผิดปกติต้องรีบทำลายมันซะอันนี้คุณเก่งมากแล้วครับแต่มันมีเก่งอีกสเต็ปหนึ่งก็คือระบบประสาทของเราเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่ไม่ค่อยแสดง MHC class 1ครับหมายความว่ามันไต่ไปตามแอ็กซอนหรือสายประสาทของคุณนี่แหละแต่สายประสาทของคุณไม่มีการแสดงให้เซลล์รอบข้างเห็นเลยว่าตัวเองมีความผิดปกติอยู่ข้างในดังนั้นมันจึงไม่โดนภูมิต้านทานของเราจับได้ครับแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับมันยังมี blood brain barrier อีกก็คือระบบสมองของเรากับระบบเลือดของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่ขวางกั้นอยู่ตรงกลางไม่ให้ภูมิต้านทานของเราเข้าไปในนั้นเพื่อจัดการกับเชื้อได้นะฮะระบบประสาทของเราเนี่ยเลือดไปเลี้ยงก็จริงแต่มันจะมีตัวกั้นระหว่างเลือดกับเส้นประสาทไม่ให้มันสัมผัสซึ่งกันและกันนะนี่แหละตัวนี้คือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมภูมิต้านทานของเรามันถึงไม่รู้สักทีว่าเชื้อมันมาแล้วในร่างกายแล้วมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะเกิดอาการโรคนะฮะถ้าเราไปฉีดวัคซีนหลังจากที่เราโดนกัดแล้วเนี่ยวัคซีนมันถึงได้ผลไงครับเพราะว่าวัคซีนเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้ร่างกายเรารู้ว่ามันมีตัวประหลาดเข้ามานะวัคซีนสั่งให้มีการสร้างแอนติบอดีแล้วมีการกระตุ้นพวก T เซลล์ต่างๆเพื่อไปจัดการกับตัวเนี่ยไวรัสนะครับมันก็จะทำให้เราแก้ไขได้ทันท่วงทีก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานนักในการที่จะมาถึงแล้วมันก็เป็นเหตุผลอีกเหมือนกันว่าทำไมหลังจากโดนกัดเราจึงใช้การฉีดวัคซีนได้ผลนะครับการฉีดวัคซีนนี่จริงๆต้องแนะนำว่ารีบไปฉีดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับรีบไปฉีดให้เร็วที่สุดนะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านแสดงอาการขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับนะมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์และอีกอย่างหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ทันแล้วด้วยนะอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าถ้ามันมีคันๆในบริเวณนั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยเหรอว่ามันผิดปกติส่วนใหญ่จะไม่รู้เพราะว่าแผลมันหายไปแล้วครับนะแผลมันหายไปแล้วก็คิดว่ามันคงโดนแมลงกัดธรรมดาคันๆก็ไม่รู้ไปฉีดวัคซีนตอนนั้นอาจจะช่วยหรือเปล่าไม่มีใครบอกได้นะทีนี้ผมก็อยากจะเล่าเคสหนึ่งว่ามันมีเคสหนึ่งนะครับที่รอดจากเรบีสหรือพิษสุนัขบ้าแบบเต็มขั้นนะคือเคสของคุณจีน่าจีสนะครับคนนี้เนี่ยเขาเป็นตอนที่เขามีอาการเนี่ยเขาอายุ15 ปีอยู่วิสคอนซินที่อเมริกานะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาไปที่โบสถ์ปรากฏว่าเจอค้างคาวอยู่ตัวหนึ่งนะฮะมันบินอยู่ในโบสถ์แล้วมันมีคนปัดตกไปอยู่ตรงพื้นเขาก็เลยใจดีอยากจะช่วยค้างคาวเอาไปข้างนอกนะครับปรากฏว่าตอนที่เขาไปช่วยเนี่ยเขาโดนกัดที่มือข้างขวานะแล้วประมาณสัก3 อาทิตย์ต่อมาก็เริ่มมีอาการนะเริ่มมีอาการอ้วกนะครับเห็นภาพซ้อนนะมองไม่ชัดแล้วนะก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าแย่ลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าอันนี้น่าจะเป็นพิษสุนัขบ้านะครับเขาก็ตอนนั้นหมอบอกว่าตาย 100% ละแต่ก็มีหมอคนหนึ่งเขาคิดมาบอกว่าเอางี้ไหม
มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่เคยลองแต่เราไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าต้องทดลองดูนะครับเป็นที่กำเนิดของอันนึงซึ่งเราเรียกว่า Milwaukee Protocol นะครับ Milwaukee Protocol เนี่ยคืออะไรมันเป็นวิธีในการรักษาด้วยการกดเส้นประสาทสมองให้เข้าสู่ภาวะโคม่านะครับ Milwaukee Protocol เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาหลายๆขั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือการกดการทำงานของสมองนะครับยาหลักๆก็คือยาชื่อว่าเคตามีนหรือยาเคของเรานี่แหละนะครับอีกตัวหนึ่งคือไมดาโซแลมนะสองตัวนี้เป็นตัวหลักเลยในการกดการทำงานของสมองเพราะเขาเชื่อว่าถ้าสมองมันหยุดการทำงานเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่เกิดการอักเสบแล้วมันก็จะไม่ใช้พลังงานแล้วมันก็จะไม่ตายเมื่อไหร่ที่สมองเราใช้พลังงานนะฮะแล้วมีการอักเสบจากเชื้อไวรัสที่มันเพิ่มจำนวนขึ้นทุกวันเนี่ยสมองเราก็จะตายได้นะอันที่สองที่ไม่ใช่แค่กดไว้เฉยๆไม่ให้สมองมันไม่ทำงานให้เราเข้าสู่โคม่านะมันก็จะมีการให้ยาฆ่าไวรัสนะครับตอนนั้นยาที่ใช้เนี่ยคืออะแมนตาดีนไรบาไวรินแล้วก็อินเตอร์เฟอรอนนะ3ตัวคู่กันเลยนะฮะแล้วก็รอเวลานะฮะตรงนี้เนี่ยMilwaukee Protocolเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากแล้วก็หลักๆของมันนะมันจะมีอีกโปรโตคอลหนึ่งซึ่งที่บราซิลเขามีการเอามาใช้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่านภาษาโปรตุเกสไม่เป็นแต่มันชื่อ Receive Protocol แต่ถ้าเป็นอ่านภาษาโปรตุเกสเนี่ยน่าจะเป็น Recife อะไรสักอย่างนะฮะก็ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าคนไหนที่อ่านเป็นนะครับก็อ่านให้ผมฟังด้วยแล้วกันนะฮะแต่ไอ้2โปรโตคอลเนี่ย2วิธีการมันคล้ายกันก็คือการให้ยาเพื่อที่จะให้คนไข้เข้าสู่ภาวะโคม่าไม่ให้สมองทำงานเลยนะครับการให้ยาฆ่าไวรัสนะครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับคือมันต้องระวังภาวะที่เกิดเป็นผลข้างเคียงด้วยโดยเฉพาะประมาณสักวันที่5หลังจากที่เราให้คนไข้เข้าสู่โคม่าแล้วเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งที่คนไข้เริ่มมีการสูญเสียเกลือแร่จากร่างกายเริ่มมีภาวะที่เราเรียกว่า cerebral salt wasting นะครับมีการสูญเสียโซเดียมออกทางปัสสาวะเยอะๆพวกนี้อาจจะต้องให้เสริมนะครับให้สารน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็มันจะมีภาวะที่เราเรียกว่าcerebral vasospasm คือเส้นเลือดสมองหดเกร็งนะครับเส้นเลือดสมองหดเกร็งตรงนี้ก็จะต้องให้ยาไปขยายมันนะเราจะต้องตรวจได้ไงว่าเส้นเลือดสมองหดเกร็งก็คือมีการทำอัลตราซาวด์ที่สมองทุกวันเขาทำทุกวันเลยนะเพื่อดูว่ามีการหดเกร็งเลยถ้ามีก็จะมียาให้นะครับยาแต่ละโปรโตคอล2โปรโตคอลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะยาส่วนถ้าเป็นฝั่งของบราซิลจะเป็นรู้สึกไบโอเทอรินนะแต่ถ้าเป็นฝั่งของมิลวอกกี้เนี่ยใช่ซาโปรพทานินนะครับ2ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นยาที่เอาไว้ใช้ขยายหลอดเลือดทำให้มันไม่มีการหดเกร็งนะครับไอยา2ตัวนี้ไปทำให้เกิดการหลั่งไนตริกออกไซด์ที่อยู่ในสมองทำให้เส้นเลือดมันเปิดไว้ตลอดเวลานะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือจะต้องรักษาตามอาการไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินไปไม่ให้เกิดไข้ไม่งั้นสมองมันจะตายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ให้ฉีดวัคซีนไม่ให้ฉีดวัคซีนไม่ให้ฉีดเรบีอิมมูโนโกลบูลินถามว่าทำไมเรบีอิมมูโนโกลบูลินคือภูมิสำเร็จรูปทำไมไม่ให้ฉีดเพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องการให้เกิดภูมิต้านทานโดยธรรมชาตินะครับการที่จะหายจากเชื้อไวรัสตัวนี้ได้เนี่ยนอกเหนือจากหยุดการทำงานของสมองไม่ให้สมองมันตายแล้วให้ยาฆ่าไวรัสนะครับพวกอะแมนตาดีนไรบาไวรินนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้จะใช้แต่อะแมนตาดีนตัวเดียวแล้วนะฮะอินเตอร์เฟอรอนก็ไม่ใช้และตัวไรบาไวรินก็จะไม่ใช้นะครับเขาฆ่าไวรัสละแต่ถ้าสมมติฉีดวัคซีนเข้าไปมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยอาจจะมีการเกิดการอักเสบตรงบริเวณนั้นเยอะมากๆแล้วก็ทำให้ตายในที่สุดทางโปรโตคอลทั้งสองเนี่ยจึงไม่ให้ฉีดวัคซีนนะครับไม่ให้ฉีดวัคซีนแต่ให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองก็จะมีการเจาะเอาน้ำไขสันหลังไปตรวจอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามันมีการสร้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆทำให้คนไข้ฟื้นขึ้นมาครับนะอันนี้อาจจะดูแบบลำบากยากเย็นหน่อยนะครับและที่ผมเล่าให้ไปฟังรายละเอียดเนี่ยเพราะว่ามันมีคนเขาเอา Milwaukee Protocol ไปใช้แล้วก็เอาRecife Protocol ไปใช้เนี่ยแล้วมันไม่สำเร็จมันมีเคสที่เสียชีวิตเยอะนะครับเหตุผลที่เขาเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดของโปรโตคอลว่าจะต้องทำยังไงโอเคคนหลายคนรู้แหละว่าจะต้องให้คนไข้หลับโคม่าอย่างที่สุดโดยการให้ยาแต่ก็อาจจะไม่รู้จะให้ยาตัวไหนนะครับยาที่เหมาะสมในกรณีนี้ก็คือเขาเจอมาแล้วว่าเป็นเคตามีนกับไมดาโซแลม2ตัวนี้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็จะต้องตรวจติดตามไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นการเสียเกลือแร่จากร่างกายออกไปนะครับการเสียน้ำการที่เกิดเส้นเลือดสมองมันหดเกร็งจากการทำโปรโตคอลพวกนี้นะครับเพราะถ้ามันเกิดภาวะนี้ขึ้นมาสมองก็ตายก็ไปอยู่ดีนะฮะรวมทั้งต้องรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่เราจะให้คนไข้ฟื้นนะ
ถ้าเป็นโปรโตคอลของฝั่งอเมริกา Milwaukee Protocol เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจนะฮะประมาณวันที่8เนี่ยเขาจะทำให้ฟื้นละนะแต่ถ้าเป็นของบราซิลเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าจะต้องให้เราเห็นว่าในระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยมีการสร้างแอนติบอดีที่ไปต่อต้านเชื้อตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะเราถึงจะให้เขาเริ่มฟื้นได้แล้วก็มีการให้ยาที่มันขยายหลอดเลือดเนี่ยไว้ตลอดต่อเนื่องนะฮะของคุณจีน่าเนี่ยที่เขาฟื้นขึ้นมาได้ตอนนั้นเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ11 สัปดาห์เลยนะ11 สัปดาห์แล้วหลังจากฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาพูดไม่ได้นะพูดไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้เลยเขาต้องหัดเดินอีกประมาณ2 เดือนแล้วใช้เวลาอีก2 ปีกว่าเขาจะกลับสู่ปกติไม่ต้องได้รับการช่วยเหลือแต่ว่าเขาก็ยังมีการเจ็บปวดหรืออะไรบางอย่างที่หลงเหลืออยู่นะครับแต่รู้อะไรไหมครับว่าเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาเข้าใจภาวะพิษสุนัขบ้าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนี้เขามีลูก3 คนแล้วครับแล้วอะไรไหมครับเขามีการเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือค้างคาวนะครับค้างคาวที่กัดเขาจนเกือบตายนี่แหละเขาก็เป็นคนที่ใจบุญรักสัตว์มากแล้วเขาก็มีการเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือมูลนิธิค้างคาวด้วยอันนี้เป็นสุดยอดจริงนะครับคือคนแรกของโลกที่ได้รับการบันทึกประวัติศาสตร์ว่าสามารถฟื้นจากพิษสุนัขบ้าได้หายจนเกือบไม่มีปัญหาเลยมีลูกแล้วด้วยแล้วก็ยังทำงานได้ปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่นะฮะถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของเขาก็ลองไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูนะครับก็จะได้เห็นนะงั้นวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้นะครับแล้วผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เล่าถึงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วผมก็จะทิ้งงานเขียนอันนึงไว้นะครับให้เราไปอ่านดูเองนะครับมันจะเป็นการดูซิว่าไอ้โปรโตคอลของบราซิลกับโปรโตคอลของอเมริกาเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันตรงไหนมันมีรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมตรงไหนซึ่งตรงนั้นผมจะไม่พูดในนี้ละกันเพราะมันจะยุ่งยากจนเกินไปนะครับแต่วันนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาละกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ